ภาคต่อดูดิโอ้โหอยู่เป็นเนาะรู้นะว่าโอ้รู้นะว่าต้องอ้อนใครแล้วเราจะขยับยังไงมีน้ำลายแล้วนอนน้ำลายหกป่ะก็มีบ้างถ้ามันนอนแซบแต่หนูไม่ดมไงตรงที่มันหกใส่ไม่มีแผลไม่มีถึงเผลอก็มันระเหยไปแล้วล่ะซึมเข้าผิวไปหมดละอ๋ออยู่นอนเหนื่อยนะถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเหนื่อยมากฮะใช่